สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับคลิปนี้จะมาคุยเรื่อง Windows Server 2025นะครับซึ่งก็จะจริงจังมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว2567ในช่วงปลายปีก็คือน่าจะประมาณตุลาคม2567เป็นต้นมานะครับ Microsoft เองเนี่ยได้ launch Windows Server 2025ออกมาซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็เวลาซื้อนะครับณปัจจุบันนะครับเราต้องได้ Windows Server 2025มาอย่างแน่นอนนะในกรณีที่พวกเราซื้อนะครับมีอยู่2โมเดลในการที่ซื้อนะก็คือ1ละซื้อและต้องการใช้ Windows Server 2025เลยนะครับ2ก็คือซื้อแต่เราอาจจะไม่สามารถใช้ Windows Server 2025ได้แต่อาจจะมีแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันที่ยังไม่สามารถใช้ Windows 2025ได้ก็เป็นไปได้นะก็เลยต้องดาวน์เกรดไปใช้ Windows Server 2022อะไรพวกนี้นะครับมีเหตุผลเหมือนกันเหมือนกับซื้อไลเซนส์มาครอบหรืออะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็มี2กรณีแต่แน่นอนว่าในเมื่อ Windows Server เวอร์ชันใหม่ออกมาแล้วและในเวอร์ชันเก่าเองเนี่ยก็บางรายการก็จะเริ่ม end of support นะครับพอ end of support Microsoft ก็จะไม่ออกพวกฟิกพวก hot พวก patch ต่างๆนะครับพวกhot fix ต่างๆที่ต้องมาแก้ไขช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นที่มันอาจจะเกิดขึ้นภายหลังที่เขาค้นพบนะครับอันนั้นเนี่ย Microsoft ก็จะไม่รับผิดชอบดังนั้นเราในฐานะที่เป็นคนดูแลระบบ IT เนี่ยแอปพลิเคชันอะไรที่มันอยู่บน Windows Server เก่ามากแล้วมันยังสามารถที่จะย้ายมา Windows Server ใหม่ได้เราก็ต้องกระทำถูกไหมครับเพราะลดความเสี่ยงให้กับองค์กรลดความเสี่ยงต่อระบบลดความเสี่ยงให้กับธุรกิจของเราด้วยนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับดังนั้นพี่ก็เลยจะมาพูดว่าเดี๋ยวเรามาคุยเจาะลึกกันไปใน Windows Server 2025ในปี2025เลยแล้วกันอันนี้ก็จะเป็น EP แรกครับเราก็จะเริ่มต้นด้วยการนะครับติดตั้ง Windows Server 2025อย่างมืออาชีพทำยังไงนี่ก็จะคุยให้ฟังนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของการติดตั้งนะครับอยากจะฝากพวกเรานิดนึงครับท่านไหนที่เข้ามาที่ช่อง Tech Adopt ยังไม่เคย Subscriber นะครับฝากพวกเรากด Subscribe นะครับพร้อมทั้งปักกระดิ่งไว้แจ้งเตือนอย่างนี้นะครับเอากระดิ่งไว้แจ้งเตือนอย่างนี้นะครับแล้วก็ท่านไหนที่เห็นว่าสิ่งที่ช่องเราทำนะมันเกิดประโยชน์นะครับและก็อยากจะเรียน Windows Server และ คอร์ส Proxmox จะต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับสมาชิกของ Tech Adopt ตอนนี้จะมีสิทธิพิเศษนะก็คือสมัครแล้วตั้งแต่นะครับแฟนพันธุ์แท้สาวกและ VIP เริ่มตั้งแต่แฟนพันธุ์แท้50 บาทต่อเดือนเองนะครับสาวกก็150 บาทต่อเดือน VIP ก็750 บาทต่อเดือนนะครับใครอยากจะสนับสนุนพี่รักได้เลยในทุกแพทในทุกเลเวลนะครับโดยแรกๆเราก็จะปล่อยเนื้อหาสำหรับตั้งแต่แฟนพันธุ์แท้ไปก่อนนะครับในอนาคตเนื้อหาที่มันซับซ้อนยากมากยิ่งขึ้นนะครับและเป็น knowledge ที่มันค่อนข้างมีมูลค่ามากขึ้นก็คงจะต้องอยู่ใน VVIP หรือรองลงมาก็คือสาวก Tech Adopt นะอันนี้ในระดับสาวกก็จะได้คอนเทนต์ที่มันแตกต่างกันไปแต่ช่วงนี้นะครับคิดว่าปีนี้เกือบทั้งปีก็จะรันแบบนี้ไปก่อนนะครับดังนั้นท่านไหนอยากจะซัพพอร์ตเยอะๆก็ยินดีรับซัพพอร์ตนะครับเป็น VVIP แล้วก็ได้นะเนี่ยแฟนพันธุ์แท้สาวกแล้วก็ VVIP นะครับอาจจะบอกว่าทำไมต้องจ่ายก็สมัครด้วยความเสน่หาแล้วกัน อธิบายนะครับเสน่หาก็ชื่นชอบหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็คงไม่มีคำอธิบายที่จะดีกว่านี้ไปแล้วนะครับประมาณนั้นแต่ก็จะได้ประโยชน์จากที่พี่ทำคลิปแล้วก็มีเฉพาะ Membership เห็นเท่านั้นอันนี้ก็มีนะครับฝากพวกเราด้วยนะครับติดตามไปเรื่อยก็จะได้ความรู้เรื่อยๆนะครับแน่นอนว่าความรู้นี่มันมาจากประสบการณ์ก็จะเอาไปใช้ได้อย่างตรงประเด็นไม่เยินเยอะนะทีนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาติดตั้งแบบมืออาชีพนั้นเนี่ยจะขอโปรยนิดนึงว่า Windows Server 2025 License เนี่ยมันก็จะเป็นที่จะต้องรู้และเข้าใจ Windows Server 2025 เนี่ยเราต้องมาดู License นะครับคนที่ดูระบบ IT เนี่ยจำเป็นอยู่แล้วว่า1จะต้องทำเรื่องซื้อ License 2ต้องเอา Windows Server มา implement นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเอา Windows Server มารันอยู่บนสภาพแวดล้อมที่เป็น virtualization นะครับซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการคำนวณในแง่ของ licensing ในลำดับต่อไปซึ่งจริงๆพี่เคยทำคลิปที่เกี่ยวกับการคำนวณ license อยู่บ้างนะครับแต่เดี๋ยวก็คงจะทำอัปเดตให้ Windows Server 2025 นะครับพวกเรา
ถ้าเราเป็นมืออาชีพจะต้องเข้าใจว่าเฮ้ยปัจจุบันนะมันมี Windows Server 2025 Standard Edition และ Windows Server 2025 Data Center Edition ทั้ง2ตัวนี้มีความแตกต่างกันนะครับในความแตกต่างกันบางจุดอย่างเช่นนะครับนี่ครับ Virtual OSE Hyper-V Violet Container เห็นไหมครับถ้าเป็น Data Center เมื่อไหร่จะไม่มีข้อจำกัดคือ Unlimit นะครับ Virtual OSE Virtual Operating System Environment เนี่ยถ้าเป็น Windows Server 2025 Standard จะรองรับได้เพียงแค่2 VM Gate เห็นไหมครับต่างกันนะครับดังนั้นใครจะเอา Windows Server ไปทำ Hyper-V คุณต้องมีความรู้แล้วว่าคุณไม่ควรจะซื้อแบบ Standard Edition คุณก็ควรจะไปซื้อแบบ Data Center Edition อันนี้ยกตัวอย่างนะครับมืออาชีพต้องเช็คเรื่องพวกนี้อะไรบ้างล่ะที่มันต่างกัน can be used virtualized yes to virtual machine เห็นไหมครับอันนี้เห็นไหมที่พี่ลักษณ์บอก yes ใช้ได้แต่ใช้ได้แค่2 virtual machine แต่เราจะเอาระบบ Windows Server ไปใช้กับเชิงให้บริการนะครับเรื่อง Hypervisor ด้วยเราต้องไปที่ Windows Server Data Center ถึงจะคุ้มแน่นอนถามว่าเป็น Standard ได้ไหมได้นะครับก็มีข้อจำกัดนะต้องไป Data Center เท่านั้นนะครับเนี่ยเป็นต้นนะสิ่งที่ต้องเช็คนะครับ Storage ล่ะเป็นยังไงเห็นไหมครับ Storage Replication มีความต่างอันนี้ Limit ดังนั้นนะสิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญก็คือ Edition ของ Windows Server และที่สำคัญนะครับจะทิ้งท้ายไว้ตรงเรื่อง License สักนิดหนึ่งก็คือว่าสำหรับเราที่เป็นองค์กรที่ใช้ Virtualization ถ้าเราซื้อ Windows Server 2025 Standard Edition แล้ว VM Guest ของเราในระบบของเรานี่นะครับเวลาเขาซื้อเนี่ยในแง่ของ Migration เนี่ยมันจะลำบากในการคิดถ้าสมมติเรามีสัก 30-40 VM แล้วมันกระจายอยู่โฮสต์1โฮสต์2โฮสต์3ถ้าในระบบเรามี2โฮสต์ก็ไม่ได้เยอะมากแต่ถ้า3โฮสต์จริงๆ2โฮสต์ก็เริ่มคิดแล้วนะ2โฮสต์หรือ3โฮสต์ถ้าคุณจะซื้อ license ที่มัน cover virtualization ที่มันจะต้องไปอยู่บน VMware นะครับคุณควรจะ compare ว่า Windows Server Standard Edition นะครับมันจะมี minimum base แล้ว1 base นั้นเนี่ยที่ซื้อมันจะได้แค่2 VM Guest และถ้าคุณมี10 VM Guest นะครับคุณจะต้องคูณไปนะครับคุณจะต้องคูณให้ได้สัดส่วนนะครับที่เป็น10 VM Guest พอ 20-30 VM Guest คุณอาจจะต้องซื้อเป็น Windows Server 2025 Data Center Edition จะเซฟกว่าเพราะมันจะไม่ลิมิตมันจะเป็น unlimit นะครับอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยมี1เครื่องเซิร์ฟเวอร์เรานะ1เครื่องแต่เซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้มันรองรับ VM ใน 20-30 นนะครับถ้าเราซื้อ Windows Data Center Edition เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือราคามันจะสูงกว่าแต่มัน unlimit VM บนโฮสต์นั้นเวลาซื้อเขาจะซื้อ cover host 1เครื่องเซิร์ฟเวอร์ไปนับ CPU ดูนะครับมันจะมี Ryzen 1 2 CPU 2 Ryzen Core กับถ้าจะไม่ผิด16 Ryzen Core นะครับพอเราซื้อ cover CPU ในโฮสต์นั้นๆในโฮสต์นั้นๆนะโฮสต์นั้นจะติดตั้งหรือจะสร้าง VM ได้กี่ตัวก็ได้ตราบใดที่ยังมีทรัพยากรอยู่ในขณะเดียวกันถ้าคุณมี2โฮสต์3โฮสต์คุณก็ต้องซื้อ License Windows Server Data Center Edition cover โฮสต์ที่2โฮสต์ที่3ด้วยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือปกติเราใช้ Windows Server มันจะมี Client Access License หรือ CAL คุณใช้ Windows Server Data Center Edition คุณไม่ต้องซื้อ CAL แต่ถ้าคุณใช้ Windows Server Standard Edition คุณจะต้องซื้อ CAL ในการ access Windows Server นั้นด้วยอย่างเช่นคอมพิวเตอร์มีอยู่100เครื่องต้องซื้อ CAL 100 CAL ถ้าคุณเลือกเป็น device CAL ถ้าคุณมี user CAL คุณก็เลือกตามจำนวน user CAL เข้าใจใช่ไหมครับมันมีข้อถ้ารวมกันแล้วโดยรวมนะครับถ้าต้องซื้อ CAL บอกอันนี้มันอาจจะสูสีกันก็ได้แต่ดังนั้นเนี่ยโจทย์ที่ควรจะเลือกซื้อถ้ามี VM 30 40 50 VM เป็นต้นไปนะ Windows Server Data Center 2025น่าสนใจในการพิจารณาการลงทุนว่าในขณะที่ระบบของคุณจะเยอะมากขึ้นในแง่ของ VM Gate คุณจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไม่ต้องลงทุนซ้ำซากซ้ำซ้อนนะครับโอเคนะตรงนี้ทีนี้ผมก็จะกลับเข้ามาว่าเมื่อกี้จำเป็นจะต้องอธิบายเรื่อง License ให้ฟังเพราะคำว่ามืออาชีพติดตั้งมืออาชีพคุณจะต้องเข้าใจเรื่อง License คุณต้องมีแง่คิดแง่มุมเรื่อง License เข้ามาใช้งานเสมอนะครับดังนั้นเนี่ย
นะครับพอมีเรื่อง license เข้าใจในระดับหนึ่งแล้วอาจจะเป็นต่อยอดต่อได้คือตระหนักว่าจะต้องพิจารณาเรื่องลิขสิทธิ์เรื่อง license เข้าใจแล้วซื้อให้ถูกต้องก็จะเซฟสำหรับองค์กรเราปลอดภัยสำหรับองค์กรเรานะพอจะมาติดตั้ง Windows Server 2025 นะครับคุณสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ Windows Server 2025 ได้จากไหนล่ะWindows 2025 IS ดาวน์โหลดนะครับผมจะพิมพ์ดาวน์โหลดจาก Google นี่แหละให้พวกเราเนี่ยเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์ Windows Server 2025 ดาวน์โหลดนะครับมีดาวน์โหลด ISO นะครับเนี่ย ISO หรือถ้าคุณอยากใช้ตัวสำเร็จเลยก็ดาวน์โหลดที่เป็น VSD มาเปิดปุ๊บก็จะเป็น Windows Server แต่คุณจะไม่ได้ experience ในการติดตั้งคุณก็ดาวน์โหลด ISO มานะครับตามนี้นะครับคุณดาวน์โหลดมาคุณจะได้ Windows Server 2025 แบบ evaluation นะ evaluate นะครับให้คุณกรอกข้อมูลพวกนี้นิดนึงแล้วคุณก็จะดาวน์โหลดได้นะครับดาวน์โหลดได้มันก็จะเป็น Windows Server 2025 eval นะครับ .iso ก็เอามาอัปโหลดขึ้นนะครับบนเซิร์ฟเวอร์คุณหรือในเครื่องของคุณนะครับคุณจะใช้ vSphere คุณจะใช้ VirtualBox คุณจะใช้อะไรก็แล้วแต่คุณน่าจะเข้าใจเรื่องตรงนี้ดีผมจะข้ามไปหลังจากบูตขึ้นมานะครับ Windows Server 2025 เนี่ยมันมีความแตกต่างจาก Windows Server 2022 โดยสิ้นเชิงเลยนะหน้าจอในการติดตั้งจะเริ่มต้นที่เดี๋ยวพี่รักจะรีเซ็ตให้นะครับรีเซ็ตให้ดูนะครับขอรีเซ็ตนิดหนึ่งอันนี้เราจะเริ่มลงรายละเอียดแลบแล้วนะครับขึ้นมาอย่างนี้นะครับคนที่เป็นมืออาชีพจะเตรียมพร้อมนะจะพูดถึงแนวทางวิธีคิดไกด์ไลน์ให้เลยการที่เราเป็นมืออาชีพเราจะเตรียมพร้อมก่อนติดตั้งเสมอนะครับโดยพี่รักเคยสอนประจำว่าในการติดตั้ง Windows นะครับหรือติดตั้ง Operating System ใดๆก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญคือเครื่อง Windows Server ที่คุณจะติดตั้งนั้นนะมันทำหน้าที่อะไรมันทำหน้าที่อะไรมันทำหน้าที่เป็น Domain Controller มันทำหน้าที่เป็นWeb Server มันทำหน้าที่เป็น Database Server หรือ File Server คุณจะต้องรู้และเข้าใจหลักการ Sizing มันพอคุณรู้เข้าใจคุณจะทำการ Design VM Setting ตรงนี้อย่างเหมาะสมถูกต้องทั้งในแง่ของ CPU RAM แล้วก็ Disk นะครับแล้วก็ตอนติดตั้งคุณจะไม่มาเบราว์ ISO ไว้บนเดสก์ท็อปแล้วก็เบราว์ขึ้นไปคุณจะต้องการเตรียมการอัปโหลดนะครับ ISO เนี่ยขึ้นไปยัง VMware หรือ Hypervisor Repository มันจะได้สามารถง่ายและการติดตั้งเร็วนะครับไม่งั้นคุณต้องมาวิ่งผ่านเน็ตเวิร์กจากเครื่องโน้ตบุ๊กขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์อันนั้นโคตรไม่สะดวกเลยก็ไม่ควรทำนะนี่ส่วนหนึ่งนะครับพอติดตั้งเสร็จนะครับคนที่เป็น IT จริงๆเนี่ยก็ควรจะฝึกติดตั้งบ่อยๆนะครับฝึกติดตั้งบ่อยๆนะครับและก็มีมุมมองนะครับว่าเราจะติดตั้ง Windows Server เองเนี่ยในแง่ของการ Operation จริงๆในชีวิตจริงนะครับถ้าเรามีระบบเดิมอยู่แล้วโดยมากนะครับโดยมากต่อให้คุณต้องติดตั้ง Windows Server ใหม่ของเดิมที่เป็นระบบ Database เดิมของเดิมที่เป็นไฟล์แชร์เดิมของเดิมที่เป็น DHCP Server เดิม Web Server เดิมหรือโลใดๆก็แล้วแต่ของ Windows Server มันอาจจะอยู่บน Windows Server 2022 ในเชิงปฏิบัติจริงๆนะครับมืออาชีพจะไม่ทำการไปติดตั้ง Windows Server 2025 อัปเกรด on top จากระบบปฏิบัติการเดิมไม่มีใครทำนะครับรุ่นใหม่คนใหม่พี่ไม่แน่ใจว่ามีความเข้าใจต่อเรื่องนี้อย่างไรนะครับแต่พี่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยนะอย่าเข้าใจว่าเราซื้อ Windows Server มาคำว่าซื้อ Windows Server มาแล้วจะมาใช้งาน Windows Server ไม่ใช่การอัปเกรดแบบคุณมีระบบ Active Directory อยู่แล้วซึ่งเป็น Windows Server 2022 แล้วคุณก็เอา ISO ไฟล์ไปเมาส์บน Windows Server 2022 นั้นแล้วก็ทำการเซตอัพเพื่อที่จะอัปเกรด Windows Server 2022 เป็น 2025 จากตรงนั้นไม่มีใครทำเพราะการทำเช่นนั้นเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายมากแล้วก็ในเชิงของระบบรู้สึกว่ามันจะต้องเคลียร์ข้อมูลเดิมด้วยดังนั้นถ้าคุณอยากจะพิสูจตรงนั้นคุณสามารถไปลองทำ Windows Server 2022 ก่อนอาจจะเป็นโรอะไรก็ตามแล้วคุณเอาลองไปเซตอัปเกรดดูนะครับซึ่งมันจะเกิดปัญหาในเชิงโปรเฟชชั่นอลจะไม่ทำเช่นนั้นนะพี่อธิบายก่อนนะครับดังนั้นเราจะมาคุยกันเลยเราเตรียมการเรียบร้อยในแง่ของการเซตติ้งสเปคของเซิร์ฟเวอร์เราไซซิ่งมาเรียบร้อยสำคัญอยู่ที่เรื่องการไซซิ่งนะพอเข้ามาหน้าเซตอัพมันจะแตกต่างกันนะครับ Language Install ก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็คีย์บอร์ดตรงนี้ก็ให้เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับมาถึงตรงนี้ก็ next มาแล้วทำการเลือก select keyboard setting นะครับก็เป็นภาษาอังกฤษถ้าใส่ภาษาไทยเนี่ยมีปัญหานะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาในแง่ของการติดตั้งภายหลังอันนี้ต้องไม่ทำเลยเป็นตามแพลตฟอร์มที่พี่ทำนี่แหละนะครับเสร็จปุ๊บนะหน้าจอนี้ก็จะบอกว่าselect setup นะครับ I would like to install Windows Server หรือ repair เห็นไหมหน้าจอ repair สมัยก่อนเราต้องกด F8 เข้าไปแล้วไปโหมด recovery ถึงจะเข้ามาสู่หน้าจอถึงจะ repair คอมพิวเตอร์ได้นะ Windows Server 2025 ไม่ใช่ละตรงนี้เลย I agree นะครับ everything will be deleted include เห็นไหมการติดตั้งใหม่ย่อมจะต้องเคลียร์ data เดิมนะครับไม่ติ๊กได้ไหมไม่ติ๊กก็คลิกต่อไปไม่ได้นะครับตรงนี้บังคับอยู่แล้วนะครับตรงนี้ที่พี่จะบอกก็คือแม้กระทั่งใครก็ตามที่เก่งๆอยู่แล้วสเต็ปพวกนี้เราจะทำบ่อยๆการทำบ่อยๆมันมีประโยชน์นะเหมือนพี่รักทำแลบทำบ่อยแล้วเมนูตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้พี่คลิกค่อนข้างจะแม่นนี่คือสิ่งที่เราจะได้นะครับดังนั้นเวลาเราทำเห็นไหมครับอย่างเช่นมันมี Windows Server 2025 Standard Evaluation ถ้า Evaluation คลิกตรงนี้เมื่อไหร่แล้วไม่ได้สังเกตตัวที่2มันจะมีคำว่าวงเล็บ Desktop Experience คุณก็จะไปที่ Default แล้วคุณก็จะ Next พอบูตติดตั้งเสร็จคุณก็จะเจอปัญหาว่าอ้าวแล้วทำไมมันมาที่ PowerShell วะ อะไรประมาณนี้นะหลายคนคงเจอปัญหาเช่นนี้มาแล้วดังนั้นทำบ่อยจะมี lesson learn จะมีประสบการณ์ดังนั้นจะไม่พลาดอันนี้เราทำบ่อยกันแล้วเราก็จะไม่ไป select อันที่เป็นอันแรกเช่นเดียวกันนะ Data Center Edition เช่นเดียวกันนะครับคุณจะลงอันไหนก็ได้แล้วแต่พอลงเสร็จแล้วในแง่ของ environment หน้าตา experience มันจะไม่ได้แตกต่างกันแต่มันจะแตกต่างกันในแง่ของสรรพคุณก็คือฟีเจอร์ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นั่นแหละยกตัวอย่างนะครับอันนี้เราจะติดตั้ง Windows Server 2022 25 Data Center Edition ก็ได้ในเคสนี้เป็น Desktop Experience นะก็เลือกได้เลยนะครับเพราะว่าเบื่อกับการติดตั้ง Standard แล้วเอามุม 2025 Data Center บ้างมันจะแตกต่างกันไหมนะครับซึ่งจะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่แตกต่างกัน accept นะครับ license agreement ไปนะครับพอมาถึงขั้นตอนนี้จะสังเกตว่านี่ฮะมันมีดิสที่เราดีไซน์แล้วก็เตรียมการไว้นะครับว่าได้ C ได้ D ได้ E อันนี้เดิมทีใส่เป็น FS1 ก็คือไฟล์เซิร์ฟเวอร์นั่นแหละถ้าตีความแบบนี้นะครับผมก็จะทำการติดตั้งที่ตรงนี้นะครับข้าหมายคือเราต้องการที่จะcreate partition ตรงนี้เลยไหมโอเค create เลยก็ได้นะครับ create partition ตรงนี้เลยก็ได้นะครับได้ไหม create partition นะนี่ไงฮะพอเรา create partition แล้วรอนิดนึงนะมันก็จะทำการสร้างนะครับ disk 0 partition 100 meg system disk 0 partition ที่2นะครับก็จะเป็นMSR นะครับ Microsoft Recovery System นะครับMicrosoft System Recovery นะครับ reserve ไว้นะครับแล้วก็อันที่3ก็คือเป็นดิสที่จะติดตั้ง Windows Server อันนี้เนี่ยสำคัญนะพวกเราสำคัญยังไงคือถ้าเราติดตั้งโดยที่ไม่ดูตรงนี้ไปก่อนพวกเราเคยเจอปัญหาใช่หรือไม่ว่าเรามี Drive C เนี่ย160 กิก Drive C มีโอกาสเต็มได้ถ้า Drive C มันเป็นแหล่งเก็บล็อกและอยู่ๆเนี่ย160 กิกเหลือ10 กิกแดงเลยนะฮะ Drive C แดงเลยแล้วเราต้องการที่จะมาขยาย Drive C ถ้าสมมุติว่า Partition 1 เป็น System Partition 2 เป็น Primary Partition 3 เป็นนี่นะ Partition 3 ดันเป็นไอตัว MSR Recovery เหตุการณ์นี้คือไอ้เจ้านี่นะครับสลับลงมาข้างล่างสิ่งที่เกิดคือคุณจะไม่สามารถไป extend partition ขยาย Drive C เนี่ยใน Windows Server ได้ถ้ามันสลับกันนะถ้าสมมติไอ้2ตัวข้างบนเนี่ยมาอยู่ข้างล่างเมื่อไหร่กลายเป็น disk 0 partition 3ไอ้ตัวนี้นะ system หรือ MSR นะไม่ได้อยู่ partition ไม่ได้ดันมาเป็น partition ที่3อย่างใดอย่างหนึ่งนะคุณจะไปขยาย Windows Server Drive C ไม่ได้เพราะมันจะถูกกั้นคุณเอาพื้นที่นะมันสามารถ setting เนี่ยเราสามารถ setting ไอ้ตรงนี้เข้าไปได้ใช่ไหมเดิมที160 กิกเนี่ย160 กิกเนี่ยคุณอาจจะเป็นบอกว่าขอเป็น180 กิกแล้วกัน
180กิกแล้วกันจะเพิ่ม20กิกคุณโอเคไปคุณจะไป extend ทีหลังไม่ได้เพราะมันถูกกั้นด้วยไอ้เจ้า system หรือ MSR มันดันอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือถูกต้องแล้ว DAIC จะต้องอยู่ partition 3โอเคไหมถึงจะ extend ได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูคลิปนี้ก็จะอธิบายการติดตั้งอย่างมืออาชีพดังนั้นใครติดตั้งลำดับจะต้องได้ disk 0 partition 1เป็น system disk 0 partition 2ต้องเป็น MSR reserve และ partition 3ถึงจะเป็น DAIC โอเคนะถึงจะเป็น DAIC นะครับและจะไม่มีปัญหาในการขยายดิสถ้าคุณไปทำทีหลังมันจะมีขั้นตอนเยอะเลยในการที่คุณจะทำและขยายและคุณจะมีความเสี่ยงหลายอย่างที่จะพลาดนะครับพอสมควรนะดังนั้นเช็คตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเสร็จปุ๊บก็ next ไปเลยนะครับแล้วก็ install นะครับขั้นตอนการติดตั้ง Windows Server จริงๆถ้าคุณมีดิสและแรมต่างๆความเร็วสูงนะครับมันติดตั้งแป๊บเดียวสมัยนี้นะสมัยก่อนเราติดตั้งกันเป็นชั่วโมงเลยนะสมัยนี้แบบชิวๆในการติดตั้งนะครับและยิ่งถ้าใครมี All Flash ที่เป็น Data Store อยู่แบบแป๊บเดียวจริงๆนะผมว่า2 นาทียังไม่ถึงเลย Windows Server ติดตั้งเสร็จแล้ว 30% แล้วครับ76% แล้วครับโอเคครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับบนเซิร์ฟเวอร์ผมที่มีเนี่ยประมาณสัก3-4 นาทีก็เสร็จแล้วก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับในคลิปนี้เราก็คงพูดถึงการติดตั้งให้ความรู้แทรกระหว่างที่ติดตั้งอย่างที่บอกนะครับแล้วก็จะเกริ่นให้ฟังในส่วนสำคัญที่เมื่อกี้ผมพูดเรื่อง partition นะครับประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพอจบตรงนี้ในคลิปต่อไปมันจะเป็นซีรีส์นะเราจะมาค่อยๆไล่เรียงเคียง Windows Server 2025นะครับไปในแต่ละส่วนแต่ละฟีเจอร์ที่อยากจะเอามาคุยและมักจะได้ใช้งานนะครับอันไหนที่อาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้งานนั่นนี่ก็จะเป็นเนื้อหาที่จะมาภายหลังแล้วกันนะครับพวกเราติดตามไปเรื่อยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์ให้กำลังใจพี่รักด้วยนะครับในขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับรหัสผ่านนะครับถ้าในแง่ของข้อแนะนำก็คือดูคีย์บอร์ดตัวเองให้ดีนะครับหลายคนเคยพลาดนะกรอกรหัสผ่านก็เป็นรหัสผ่านที่คุณเคยพาสเวิร์ดควรจะเป็นพาสเวิร์ด complexity ความยาวอย่างน้อยนี่จริงๆบอกว่า8ถ้า system เนี่ยถ้าเป็นไปได้สัก10ตัวก็ได้10ตัวขึ้นไปนะครับและเป็นพาสเวิร์ดที่ผสมทั้งตัวเลขอักขระพิเศษตัวเล็กตัวใหญ่อะไรพวกนี้นะครับทีนี้เนี่ยใน lab พี่รักก็จะพอเป็นตัวอย่างที่ดีได้ก็จะให้เป็นตัวอย่างที่ดีลองยาวๆดูสิไม่เท่ากันใช่ไหมตรงนี้ถ้าทำนะครับเกรงเหมือนกันว่าจะลืมพอมาเปิดรอบถัดไปเอาเป็นว่า best practice เราใส่พาสเวิร์ดยาวๆเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวผสมเห็นไหมครับอักขระพิเศษพวกนี้นะครับแต่ว่าใน lab พี่รักขอเซต standard lab ก่อนนะนะครับ standard lab นะครับเดี๋ยวทำไว้ก็ปิดไว้ทำแล้วก็ปิดไว้นะครับเพื่อลดความเสี่ยงต่างๆเพราะมัน lab เนาะนี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้คุยต่อนะติดตั้งเสร็จสเต็ปที่เราจะต้องเช็คจะต้องทำถือว่าเป็นมาตรฐานที่เราจะต้องใส่ใจนะครับมาตรฐานที่เราจะต้องใส่ใจมีดังต่อไปนี้ก่อนที่ถึงมีดังต่อไปนี้ก็ขอ process นะครับจะได้ experience ไปด้วยกันอันนี้บูตเข้ามาแล้วนะครับบูตเข้ามาแล้วสังเกตไหมว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่มันปรากฏให้เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ
นะครับ Server Manager ครับพวกเราครับ Server Manager นะครับพี่จะติ๊กตรงนี้ให้มันยังไม่ต้องขึ้นมาหรือจริงๆก็ไม่ติ๊กก็ได้อาจจะเกิดความรำคาญกับพวกเราแต่ทุกครั้งจะมี Windows Server Manager นะครับโผล่ขึ้นมาตรงนี้จะสังเกตว่าพี่รักเคยพูดแล้วนะว่าไอ้ Server Manager คือ tools ที่ดีมากนะครับ tool ที่ดีมากหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยแต่พี่บอกเลยว่าเป็น tool ที่ดีมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาโซโล่ต่อว่าสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรอันที่หนึ่งเลยนะครับเราเข้าไปที่นะครับ local server นะ local server ข้อที่1นะครับให้เราเปลี่ยนชื่อเครื่องนะเปลี่ยนชื่อเครื่อง fs1 ใช่ไหมครับโอเคไปนะครับโอเคไปโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้อย่าเพิ่ง restart later นะครับต่อมานะครับ time zone สเต็ปที่2คือ time zone แต่ท่องจำไม่ขึ้นใจเลยนะ time zone ให้ความสำคัญบวก7ใช่ไหมครับ time zone ของพวกเราบวก7บางกอกฮานอยจาการ์ตานี่แหละโอเคไปเรียบร้อยเลยนะ2อันที่3นะครับหลายคนที่มีประสบการณ์แล้วเขาเข้าใจเรื่องนี้แต่คนที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์นะครับ Double Click ที่ Network ถ้าเราใช้ VM Net 3สังเกตไหมว่า Network วิ่ง10 กิก10 กิกคือ Internal Switch เขาเรียกนะครับ Internal Switch ก็ของ VM นะ VM Switch นั่นแหละนะมันจะวิ่ง10 กิกถ้าออกไปข้างนอกก็ตาม Network แต่ระบบเวลามันคุยกันใน Backplane ของมันใน Internal Switch ของมันนะครับ VM Switch เนี่ยมันก็จะวิ่งด้วยความเร็วสูงได้นะ throughput ได้ดังนั้นถามว่าทำแบบนี้มีความหมายไหมในระบบที่มันคุยกันภายในมีความหมายแต่ถ้าออกข้างนอกจากเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ไปเซิร์ฟเวอร์เครื่องอื่นหรือไปยัง user อันนั้นมันผ่านอุปกรณ์สวิตช์มันก็อยู่ที่แบนด์วิดต์ของสวิตช์นั้นๆที่ผ่านถ้ามีหลายสวิตช์ก็ย่อมเป็นไปเช่นนั้นนะครับโอเคตรงนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ไม่ควรจะเป็นการรับ IP แบบอัตโนมัตินะครับคุณจะต้องใส่ IP address เข้าไปดังนั้นนะครับพี่ก็จะใส่เป็น 192.168 จุดสมมุติจุด100สมมติครับวงของไฟล์เซิร์ฟเวอร์เราอาจจะเป็นมีวงของมันอยู่แล้วไอ้เครื่องนี้เราไป guest list มาว่าโอเคนะขอ IP สำหรับไฟล์เซิร์ฟเวอร์โอเคคุณรักเดี๋ยวผมให้คุณ IP นี้นะ.100 อะไรดีนะ.100.20 นะครับคุณรักคุณได้ IP ชุดนี้นะแล้วก็subnet mark นี่แหละทับ24นะครับgateway คุณเป็น 192.168.100 นะครับ.254นะคุณรักนะคุณรักใส่ไป AD นะครับคุณรัก 192.168.100.1นะคุณรักนะ AD นะครับ AD ตัวที่2นะคุณรักใส่ไปด้วยนะเป็น DNS นะ 92.168.100.2 แล้วก็ใส่ไปตามนี้สาระอยู่ตรงที่เซิร์ฟเวอร์จะต้องเป็น Fix IP Fix IP มาจากไหนก็ Fix IP มาจากอะไรฮะ Fix IP มาจากการที่เราไปขอ address list ศูนย์กลางอย่าไปทำการตั้ง IP แบบที่ทึกทักเองกำหนดเองไม่ได้ในองค์กรเรามันมีการควบคุมเรื่อง IP address อยู่นะครับซึ่งแม้กระทั่งเราเป็น IT นะครับหรือเราไม่ใช่ IT แต่เราอาจจะมีสิทธิ์ในการจัดการเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นๆเพื่อลงโปรแกรมเราอาจจะเป็น DevOps หรือเราจะเป็นฝั่ง Dev ก็ได้แต่เรามีสิทธิ์ในการที่จะจัดการตรงนี้ต้องขอ IP เข้ามาพอขอก็ต้องกำหนดเป็นฟิกนะครับกำหนดให้ถูกต้องอย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็จะมี3ส่วนแล้วนะครับคือ IP address time แล้วก็ในส่วนของตรงชื่อนะครับในขั้นตอนหนึ่งที่จะต้องทำก่อนในการที่จะเอาไปใช้งานจริงๆก็คือเรื่องของการทำ Windows Update นะครับทำ Windows Update เราก็ต้องดาวน์โหลด Windows Update ให้มันเป็น latest ก่อนให้มันเป็นปัจจุบันซะก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยทำการแพลน schedule ในการที่จะอัพเรื่อยๆแต่ต้องเช็คเรื่องของผลกระทบกับแอปพลิเคชันก่อนมันไม่จำเป็นหรอกนะที่ว่าในมืออาชีพจะต้องทำการอัปเดตเรื่อยๆแต่มันจะต้องอัปเดตบนเหตุผลว่า
อัปเดตแล้วมันคอนฟ lict กับแอปพลิเคชันภายในบริษัทเราหรือเปล่าโปรแกรมที่เครื่องนี้รันหรือเปล่าถ้ามันคอนฟ lict ต้องเลือกโปรแกรมก่อนยังไม่ต้องไปทำตรงนั้นถ้ามันคอนฟ lict หมายความว่าติดตั้งไอ้เจ้านี่แล้วเสร็จปุ๊บโปรแกรมมีปัญหาเขาทำงานไม่ได้เราจะไม่ทำเช่นนั้นเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องบริการก่อนค่อยไปหาทางว่าถ้ามันทำอย่างนั้นไม่ได้มีวิธีป้องกันอย่างไรอีกบ้างเพื่อจะลดปัญหาช่องโหว่นั้นนะครับที่มันไม่อาจทำได้เป็นต้นนะต้องทำอย่างนั้นนะครับพอเสร็จแล้วถ้าคุณใช้ VMware หรือคุณใช้ Nutanix หรือใช้อะไรก็ตามมันจะมีในส่วนของนะครับการติดตั้ง tool VMware tool อย่างเงี้ยคุณควรจะติดตั้ง VMware tool ซะให้เรียบร้อยนะครับรวมทั้งนะเมื่อติดตั้ง VMware tool เรียบร้อยนะเมื่อกี้เบาแล้วนะครับถ้าติดตั้ง VMware tool ให้เรียบร้อยขั้นตอนต่อมาคือเรื่องคีย์บอร์ดภาษานะครับอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องภาษานะครับแต่เดี๋ยวผมจะละเลยตรงนี้ก่อนนะครับคีย์บอร์ดไปที่คอนโทรลนะครับไปที่คอนโทรลแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้เนี่ยแนะนำให้เป็น small มันจะมองเห็นอะไรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ย small icon นะครับจะมองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราก็ไปตรงส่วนของlanguage ใช่ไหมครับมันอยู่ที่อยู่อะไรช่วยกันหาสินะครับdate time ก็ถูกต้องเลยนะ date time เนี่ย date time ก็เป็นอะไรที่ต้องซิงค์เมื่อกี้ถ้าเป็นนี่ถูกต้องแล้วถ้าคุณมี time server นะครับคุณก็ซิงค์ time นะครับโดยปกติถ้าเป็น domain controller Redjoy มันจะเป็น time server โดย active directory แล้วนะครับregion เรามาที่ region ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับสำคัญที่เมื่อกี้พูดนะครับตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับlanguage preference นะครับ setting ตรงนี้นะครับเห็นใช่ไหมครับ language preference นะครับเราก็ควรจะแอดนะครับภาษาไทยเข้าไปด้วยถ้าเราใช้ไทยบนเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าเราใช้ไทยบนเซิร์ฟเวอร์ก็ควรจะแอดไทยไปด้วยนะครับคีย์บอร์ดมันจะได้ขึ้นอังกฤษไทยให้เราได้นะครับแล้วก็ไปปรับเรื่องคีย์บอร์ดเซตติ้งอย่างที่พวกเราทำนั่นแหละนะครับไอ้ตรงเนี้ยทำที่พวกเราทำนะครับดูซิว่ามันหน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่า preference ตรงนี้นะสังเกต option ยิงก็คืออยู่ตรงนี้แหละนะครับถ้าเราปรับตรงคีย์บอร์ดให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยตอนนี้ by default มันคือ space bar Windows space bar ไอ้ที่เราไปใส่ตัวหนอนนั่นก็อีกอันหนึ่งนะครับเสร็จลองเช็คกิ้งซินะครับ default เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ add prefer language เมื่อกี้ก็แอดไทยแล้วนะเดี๋ยวนะเมนูยังสับสนนะก็ขอทดสอบเราแอดไทยมาแล้วนะครับมันอยู่ที่ตรง typing นะครับเห็นไหมเมนูมันเคลื่อนย้ายนะอยู่ที่ typing แล้วก็ advanced keyboard setting ตรงนี้แหละเนี่ย input hotkey เนี่ยนี่แหละที่เราจะเปลี่ยน change เป็น graph เนี่ยครับนะมันก็จะได้ตลับนะครับเปลี่ยนภาษาโดยใช้ตัวหนอนที่เราใช้กันนะครับอันนี้มันอยู่ข้างในมันอาจจะไม่ได้รับคีย์บอร์ดผมเข้าไปอันนี้จบแล้วนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยท้ายที่สุดในคลิปนี้ก็คงจะจบตรงที่เรามาติดตั้ง VMware tool หรือ tool ของ tool hypervisor นั้นๆเพื่อที่จะให้มันเนี่ยได้ทำการซิงค์หรือรายงานการใช้ทรัพยากรต่างๆรวมทั้งแมปเรื่อง driver ได้อย่างถูกต้องได้ด้วยนะครับเราก็จะติดตั้งตรงนี้นะครับ EP นี้ก็จะจบที่ตรงนี้ผมก็จะให้ไกด์ไลน์แบบนี้นะครับหลังจากนั้นพวกเราก็รอดู EP ต่อไปเราจะเริ่มพูดถึงฟีเจอร์ต่างๆโลต่างๆแล้วทีละโลไปพวกเราจะได้เข้าใจในการที่จะเอาไปใช้งานจริงนะครับโอเคนะก็เดี๋ยว finally เนี่ยเราจะทำการติดตั้งตัว VMware tool นะครับมาดูด้วยกัน VMware tool มันก็จะเป็น tool หนึ่งของ VMware พอติดตั้งชุดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็น display ไม่ว่าจะเป็น experience ไม่ว่าจะเป็น GUI ต่างๆมันจะขยับง่ายและรวมทั้งคีย์บอร์ดจะแม่นยำนะครับติดตั้งไปใช้เวลาไม่นานพอเราติดตั้งเสร็จเนี่ยนะครับ
เรารีสตาร์ท1 รอบเดี๋ยวจะเห็นว่าพอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของ experience ที่เราเจอบนหน้าจอที่มันเป็น VMware ที่หน้าจอตรงนี้นะมันก็จะแตกต่างจากเดิมนั่นแหละนะครับและหลายคนนะครับติดตั้งแล้วอาจจะลืมขั้นตอนนี้ทำให้เวลาเราดูเซิร์ฟเวอร์โฮสต์ของ VMware เองเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงสักเท่าไหร่และการรายงานในแง่ของนะครับการใช้ทรัพยากรหรือ monitoring หรืออะไรเงี้ยไม่โอเคหรือประสบการณ์ในการใช้ข้างใน VM Gate พวกนี้ก็ไม่โอเคพอเราติดตั้งเสร็จแล้วจะรู้สึกคนละเรื่องเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปผมจะลองขยายหน้าจอดูนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะก่อนหน้านี้ขยายหน้าจอมันจะมีสีเทาๆอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะอันนี้ก็ได้หน้าจอที่เป็น Windows Server 2025 ที่มันมีชีวิตชีวาแล้วก็อันนี้ผมโดนโชว์นะครับนี่ไปอีกมันก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีทันใดนะครับเนี่ยหน้าจอเต็มนะครับแล้วเวลาพวกเราขยายลงต่างๆการทำตรงนี้มันจะดีขึ้นนะครับเป็นจออย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เรียบร้อยแล้วในการที่ติดตั้ง Windows Server 2025สุดท้ายให้ดูสุดท้ายที่คุยไว้เมื่อสักครู่ก็คือเรื่องของนะครับดิสนะมาดูดิสที่เราให้ความสำคัญเมื่อสักครู่นี้นะมาตรงคอมพิวเตอร์แมネจเมนต์นะครับจอไว้อันนี้เห็นไหมครับอันนี้จะเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะในแง่ที่จะเพิ่มcapacity พวกเรานะครับนี่เมื่อกี้นี้ขนาดว่าตรงนี้เป็น partition 0 อันนี้เป็น partition 1อันนี้เป็น partition สุดท้ายนะ partition 3นะเห็นไหมมีอันนี้มากั้นนะครับสมมติว่าเฮ้ยพอเป็นเช่นนี้นะพอเป็นเช่นนี้นะสมมติว่าเราจะมีพื้นที่เพิ่มอันนี้นะขนาดพี่คิดว่าเมื่อสักครู่นะเราเรียง partition เนี่ย partition 1ดิส1เนี่ยมันมี partition ที่1ส่วนที่1 partition ที่1ส่วนที่2 partition ที่1ส่วนที่3เห็นปะเมื่อกี้นะมันยังแบ่งแบบนี้เลยสมมติว่าพี่จะให้ไปอีก20กิกเป็น180กิกนะครับพวกเราดูนะครับพวกเราดูนะฮะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะมารีสแกนดิสนะครับหรือ refresh ก็ได้เห็นไหมเราจะไม่สามารถ extend disk C นะครับเนี่ย extend volume เห็นไหมเราไม่สามารถ extend ได้นี่แหละคือปัญหานะครับคือปัญหาของนะครับการที่เราเองเนี่ยนะเจอนี่ขนาดว่า partition แบ่งเลยนะพี่รักจะลองหาสูตรดูว่ามันจะทำยังไงให้สุดท้ายนะมันจะต้องมี drive C มาอยู่โผล่อยู่ตรงเนี้ยนะครับอันเนี้ย100อันนี้ต้องเป็น674แล้วก็อันนี้ต้องอยู่ที่2และ drive C เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ถ้าติดกันเนี่ยมันจะขยายพื้นที่ได้เดี๋ยวยังไงจะมาทดลองแล้วก็หาสูตรสำเร็จดูมีไหมหรือมันแรนดอมให้ตลอดเลยหรือมันต้องเป็นอย่างนี้มีเครื่องที่พี่ติดตั้งเสร็จปุ๊บนั่นจะเป็น100เมกสมมตินะแล้วก็มีrecovery partition อยู่ที่อันที่2และ drive C อยู่ที่3แบบนี้ work เห็นนะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับจะมาเก็บตกประเด็นนี้ด้วยนั้นคลิปนี้เราก็จะติดเรื่องตรงนี้แหละนะครับแต่การติดตั้งไม่ได้มีปัญหาอะไร work ดีและพร้อมที่จะใช้ Windows Server ได้ต่อไปโอเคนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาคุยเรื่องนะครับเริ่มต้น Windows Server 2025เราจะเริ่มต้นยังไงล่ะจะเอาเครื่องต่างๆมาใช้งานโลมันเป็นแบบไหนมันรวมโลกันหรือมันแยกโลกันดีนะครับ experience ของมันเป็นยังไงตอนนี้โลของ Windows Server ฟีเจอร์ต่างๆควรจะใช้ยังไงบ้างเดี๋ยวพี่รักจะมาเล่าให้ฟังจะได้ประโยชน์มากนะครับแล้วค่อยติดตามไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ